ปราสาทที่ผุพังจ้ะที่อังกฤษเพื่อนๆดูไปก็คล้ายๆแถวๆประเทศบ้านเราเนาะแถวๆปราสาทหินพี่ไม้แถวๆอะไรประมาณเนี้ยจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะก็เหลือแต่โครงสร้างเพื่อนๆที่ผุพังก็ประมาณนี้เจ้าเห็นไหมลมอะแรงแรงไหมดูซะพัดจนแบบว่าผมแต่จะหลุดออกมาจากหัวหมดอะเพื่อนๆทั้งเย็นทั้งลมจ้ะยิ่งสูงยิ่งลมจ้ะทุกคน